สวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Legal Tidbits นะครับหลายๆท่านนะครับอาจจะเคยได้ยินหรือว่าเคยใช้นะครับคำโฆษณาประมาณว่าไม่ถูกใจยินดีคืนเงินบ้างนะครับยอดขายอันดับหนึ่งหลายปีซ้อนบ้างหรือแม้แต่คำว่าใช้แล้วนะครับเสริมบุญเสริมบารมีมีสิริมงคลนะครับในวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันว่าการใช้คำโฆษณาเหล่านี้เนี่ยครับมันมีข้อกังวลอะไรบ้างในทางกฎหมายนะครับซึ่งวันนี้อยู่กับพวกเรานะครับทีมทนายด้าน Consumer Goods and Retail Industry ครับผมค่ะณภธร ทัศนัญชลีเติมกลิ่นจันทร์ค่ะพงธรจิตตาพินิจมาศครับวรพันธ์คุณากรกอบกิจค่ะครับสำหรับเอพิโซดนี้นะครับพวกเราจะมาอัปเดตกฎหมายเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับในเรื่องของการโฆษณาสินค้านะครับที่ทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยครับหรือว่าสคบได้ออกประกาศฉบับนี้มาเมื่อเร็วๆนี้ครับค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอเกริ่นนำก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลักเกณฑ์ในเรื่องการคุ้มครองผู้บริโภคในด้านโฆษณาเนี่ยปัจจุบันมันมีกฎหมายอยู่แล้วที่จะบอกว่าก่อนโฆษณาจะต้องใช้คำที่เป็นธรรมกับผู้บริโภคเท่านั้นข้อความใดที่ถือว่าไม่เป็นธรรมต่อผู้บริโภคเนี่ยไม่สมควรที่จะใช้ดังนั้นแล้วค่ะถ้าผู้ประกอบธุรกิจรายไหนเนี่ยได้มีการใช้ข้อความที่ทางสคบเห็นว่ามันอาจจะไม่เป็นธรรมต่อผู้บริโภคเนี่ยผู้ประกอบธุรกิจอาจมีโทษถึงจำคุกได้แล้วก็อาจมีโทษปรับได้ด้วยเช่นกันค่ะดังนั้นเนี่ยมันจึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆที่ผู้ประกอบธุรกิจจะต้องพิจารณาว่าโฆษณาของตนเองใช้ข้อความที่ถือว่าไม่เป็นธรรมต่อผู้บริโภคหรือเปล่าค่ะค่ะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะการโฆษณาสินค้าและบริการในปัจจุบันเนี่ยก็สามารถทำได้ผ่านสื่อหลากหลายช่องทางโดยเฉพาะทางสื่อออนไลน์เนี่ยค่ะที่เข้ามามีบทบาทมากเลยเพราะว่าผู้บริโภคก็สามารถเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วค่ะสคบจึงต้องการเข้ามาควบคุมเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมต่อผู้บริโภคค่ะโดยล่าสุดนะคะเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาค่ะก็ได้มีการออกประกาศมาฉบับหนึ่งค่ะชื่อว่าประกาศคณะกรรมการว่าด้วยการโฆษณาเรื่องแนวทางการใช้ข้อความที่มีลักษณะเป็นการยืนยันข้อเท็จจริงอันยากแก่การพิสูจน์และแนวทางการพิสูจน์เพื่อแสดงความจริงเกี่ยวกับข้อความโฆษณาค่ะครับผมแล้วประกาศแนวทางการพิจารณาการโฆษณาฉบับนี้ครับใช้กับสินค้าประเภทไหนอะไรอย่างไรบ้างครับผมค่ะก็ประกาศแนวทางฉบับนี้นะคะใช้กับสินค้าและบริการต่างๆที่ไม่ได้มีกฎหมายเฉพาะควบคุมไว้คำว่าไม่มีกฎหมายเฉพาะควบคุมไว้เนี่ยยกตัวอย่างให้เห็นภาพได้ง่ายขึ้นก็อย่างเช่นยาเครื่องสำอางหรือว่าอาหารสินค้าประเภทนี้ค่ะจะมีกฎหมายเฉพาะที่เขาระบุเรื่องหลักเกณฑ์ในการโฆษณาไว้จะมีหน่วยงานที่ดูแลเป็นพิเศษในกรณีนั้นก็คือตัวอย.ที่จะเข้ามาดูแลเรื่องการโฆษณาดังนั้นถ้าสมมติสินค้าหรือบริการใดที่มีหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการโฆษณาระบุไว้อยู่แล้วก็จะไม่ต้องพิจารณาตามประกาศแนวทางฉบับนี้นะคะส่วนสินค้าและบริการอื่นๆที่เหลืออยู่ทั้งหมดที่ไม่ได้มีกฎหมายเฉพาะเจาะจงก็ให้มาดูแนวทางตามประกาศฉบับนี้เป็นสำคัญค่ะทีนี้ในส่วนของเนื้อหาตามประกาศฉบับนี้ค่ะก็จะให้หลักเกณฑ์และเงื่อนไขต่างๆว่าข้อความโฆษณาแบบไหนที่ควรใช้ข้อความโฆษณาแบบไหนที่ไม่ควรใช้หรือว่าอาจจะบอกด้วยว่าถ้าเราใช้ข้อความแบบไหนหรือแบบนี้เป็นต้นจะต้องมีการพิสูจน์ให้ได้ว่าข้อความที่เราใช้เนี่ยถูกต้องตรงความเป็นจริงไม่ได้เป็นข้อความที่เกินจริงหรือไม่เป็นธรรมไม่ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดโดยผู้บริโภคและถือว่าเป็นธรรมต่อผู้บริโภคค่ะทีนี้หากเรามาดูตัวประกาศกันเนี่ยท้ายประกาศทางเขาก็ได้ให้คำแนะนำไว้ว่าข้อความใดมีการยกตัวอย่างไว้นะคะว่าข้อความใดที่ถ้ามีการใช้จะถือว่าอาจจะไม่เป็นธรรมกับผู้บริโภคค่ะครับถ้าอย่างนั้นนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าตัวประกาศฉบับนี้เนี่ยได้วางหลักเกณฑ์สำคัญอะไรไว้บ้างนะครับสำหรับหลักเกณฑ์สำคัญประการแรกเลยนะครับก็คือเขาบอกว่าการโฆษณาเนี่ยจะต้องมีข้อความนะครับที่เป็นภาษาไทยที่สามารถฟังเห็นหรือว่าอ่านได้อย่างชัดเจนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับประเภทของสื่อโฆษณาด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นสื่อวิทยุก็จะต้องฟังได้อย่างชัดเจนนะครับถ้าเป็นสื่อโทรทัศน์หรือว่าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็จะต้องเห็นอ่านหรือว่าฟังได้อย่างชัดเจนเช่นเดียวกันนะครับทีนี้เนี่ยเขาขยายความเพิ่มไปอีกนะครับว่าตัวข้อความโฆษณาเนี่ยจะต้องไม่ทำให้เกิดความสำคัญผิดในสาระสำคัญของสินค้าแล้วก็บริการนอกจากนี้นะครับถ้าโฆษณาเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะครับหรือว่าเป็นภาษาต่างประเทศนะครับก็จะต้องมีคำแปลภาษาไทยสำหรับสาระสำคัญเหล่านั้นไว้ด้วยนะครับหลักเกณฑ์สำคัญประการที่2นะครับก็คือในการโฆษณาเนี่ยจะต้องยึดความเข้าใจของผู้บริโภคเป็นสำคัญหมายความว่าอะไรหมายความว่าในกรณีที่จะต้องมีการตีความการโฆษณาเหล่านั้นนะครับเราจะต้องมองจากในมุมของผู้บริโภคนะครับว่าผู้บริโภคอ่านหรือได้ยินแล้วเนี่ยเข้าใจว่ายังไง
นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเราจะโฆษณาว่าบริการนี้ฟรีนะครับผู้บริโภคก็อาจจะเข้าใจว่าบริการนี้ฟรีทันทีเลยนะครับเราอาจจะต้องมีการระบุเงื่อนไขในโฆษณาไว้อย่างชัดเจนว่าจะต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้างถึงจะได้รับบริการฟรีนะครับต้องซื้อสินค้าครบเท่าไหร่ระยะเวลาใช้ภายในเมื่อไหร่ครับผมค่ะการโฆษณานะคะก็จะต้องแสดงปริมาตรขนาดจำนวนให้ตรงกับสินค้าหรือบริการที่เราต้องการจะขายจริงนะคะเช่นสมมุติเราจะขายดินสอกล่องหนึ่งอะค่ะเราต้องการขายเป็นแพ็ค12ชิ้นในหน้าโฆษณาหรือเป็นโปสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องโชว์รูปดินสอ12ชิ้นไม่ใช่แค่8ชิ้นหรือ9ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะคะก็ไม่ควรใช้ข้อความที่มีลักษณะเป็นการยกเว้นหรือจำกัดความรับผิดค่ะเช่นใช้ข้อความประมาณว่าขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขโดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้าค่ะหรือว่าเป็นข้อความในลักษณะที่ในการใช้ความเชื่อส่วนบุคคลเข้ามาชักจูงใจผู้บริโภคเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยตัดสินใจซื้อเช่นพวกข้อความมูเตลูทั้งหลายค่ะใช้แล้วหลงเสน่ห์แน่นอนใช้แล้วใครเห็นใครรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ควรหลีกเลี่ยงนะคะส่วนถ้าเกิดมีการรับประกันสินค้าค่ะการโฆษณาก็จะต้องระบุระยะเวลาและขอบเขตการรับประกันสินค้าหรือบริการให้ชัดเจนค่ะเช่นถ้าเกิดสมมุติเราจะบอกว่าไม่พอใจยินดีคืนเงินเราก็ต้องบอกให้เงื่อนไขให้ชัดเจนว่าคืนได้ภายในกี่วันระยะเวลาเท่าไหร่คืนผ่านช่องทางไหนเป็นต้นค่ะหรือว่าถ้าเกิดเป็นไปได้จะให้ดีก็คือระบุเป็นวันเดือนปีไปเลยก็จะชัดเจนมากขึ้นค่ะค่ะนอกจากที่กล่าวมาข้างต้นแล้วนะคะเราก็จะเห็นข้อความบางประเภทที่มีการเปรียบเทียบสินค้ากันอย่างแรกเนี่ยอาจจะเป็นการเปรียบเทียบสินค้าหรือบริการระหว่างบริษัทของตนเองกับบริษัทของคู่แข่งที่ขายสินค้าในประเภทเดียวกันอีกกรณีนึงอะค่ะก็อาจจะเป็นการเปรียบเทียบสินค้าหรือบริการของบริษัทตนเองเป็นประเภทเดียวกันอย่างเช่นว่าสูตรเก่ากับสูตรใหม่โฆษณาว่าสูตรใหม่ดีขึ้นดีกว่าหรือดีกว่าเดิมกรณีนี้ก็จะถือว่าเป็นการโฆษณาเปรียบเทียบอีกอย่างหนึ่งที่เราอาจจะเห็นกันก็คือโฆษณาที่มีการอ้างผลการวิจัยผลการรายงานหรือหลักสถิติต่างๆอย่างเช่นว่ายอดขายอันดับหนึ่งในประเทศเป็นที่ยอมรับของผู้บริโภคอันดับหนึ่งในประเทศไทยกรณีนี้ค่ะทางสคบเขาก็แนะนำไว้ว่าข้อความเหล่านี้จะต้องมีหลักฐานที่จะมาพิสูจน์ข้อความโฆษณาได้อย่างเช่นว่าดีขึ้นมันดีขึ้นกว่าเก่าอย่างไรใส่สารอะไรเพิ่มขึ้นไปบ้างหรือว่ามีผลทำให้สินค้านั้นพัฒนาขึ้นมาอย่างไรหรือว่ารายงานสถิติต่างๆว่ายอดขายสูงสุดจริงหรือไม่เป็นระยะเวลาติดต่อกันกี่ปีนะคะอันนี้ก็เราอาจจะมีเอกสารจากทางแลบหรือว่าจากทางหน่วยงานภายนอกที่มาช่วยซัพพอร์ตคำโฆษณาของเราได้ค่ะซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานะคะเป็นเพียงแนวทางที่ทางประกาศเนี่ยได้วางแนวทางไว้ให้จะบอกว่าการที่ไม่ได้ปฏิบัติตามแนวทางเนี่ยไม่ได้ถือว่าผิดกฎหมายทันทีแต่อย่างไรก็ตามการที่ไม่ปฏิบัติตามแนวทางนี้ค่ะอาจจะก่อให้เกิดความเสี่ยงที่ถือว่าค่อนข้างสูงเหมือนกันสำหรับผู้ประกอบธุรกิจที่ถ้าหากสคบเขาเข้ามาตรวจสอบโฆษณาเนี่ยมีความเสี่ยงที่สคบเขาอาจจะตัดสินหรือตีความได้ว่าข้อความดังกล่าวเนี่ยเป็นข้อความที่ไม่เป็นธรรมกับผู้บริโภคนะคะก็อาจจะทำให้ถ้าในกรณีนั้นเนี่ยอาจจะทำให้ผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยมีความผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคได้ด้วยเช่นกันค่ะโอเคครับถ้าอย่างนั้นรบกวนคุณธภธรคุณวรพันธ์นะครับตอบคำถามที่เราถามไปเมื่อตอนต้นนะครับว่าคำโฆษณาประมาณว่าไม่ถูกใจยินดีคืนเงินยอดขายอันดับหนึ่งหลายปีซ้อนหรือว่าใช้แล้วเสริมบุญเสริมบารมีสิริมงคลเนี่ยครับคำโฆษณาเหล่านี้สามารถใช้ได้ไหมหรือว่าต้องทำยังไงถึงจะใช้ได้ครับได้ค่ะอันแรกขอมาที่อันแรกว่าไม่ถูกใจยินดีคืนเงินอันนี้ค่ะก็จะบอกว่าสามารถใช้ได้นะคะแต่ว่ามันก็จะมีเงื่อนไขของมันอยู่ที่ว่าอย่างเช่นเราต้องให้เงื่อนไขและหลักเกณฑ์ต่างๆให้ครบถ้วนยกตัวอย่างเช่นถ้าลูกค้าไม่พอใจสามารถขอคืนเงินได้ภายในกี่วันผู้ประกอบธุรกิจจะคืนเงินให้ในลักษณะใดเช่นว่าจะคืนให้เป็นเงินสดคืนเงินให้ผ่านบัตรเครดิตหรือว่าอาจจะให้เป็น cash voucher เพื่อที่จะใช้ซื้อสินค้าในครั้งถัดไปแทนค่ะส่วนอันที่2นะคะคือคำว่ายอดขายอันดับหนึ่งหลายปีซ้อนกรณีนี้ก็จะบอกว่าก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะแต่อย่างไรก็ตามผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยก็จะต้องมีหลักฐานที่เตรียมไว้ให้ชัดเจนว่ายอดขายเราเป็นอันดับหนึ่งจริงไหมโดยสถาบันหรือว่าผลการวิจัยจากที่ไหนหรือว่าหลักสถิติหรือโพลที่ใครเคยทำขึ้นมาแล้วก็หลายปีซ้อนเนี่ยเป็นระยะเวลากี่ปีค่ะค่ะส่วนข้อความที่บอกว่าใช้แล้วเสริมดวงเสริมบารมีเสริมสิริมงคลอย่างนี้ควรหลีกเลี่ยงนะคะค่ะ
โอเคครับและนี่ก็เป็นเพียงหลักการเบื้องต้นนะครับของประกาศแนวทางการพิจารณาโฆษณานะครับที่สคบได้ออกมาเร็วๆนี้นะครับซึ่งรายละเอียดจริงๆแล้วเนี่ยมีอยู่อีกเยอะมากนะครับหากว่าท่านมีข้อสงสัยนะครับหรือว่าอยากทำความเข้าใจว่าโฆษณาที่ท่านจะใช้เนี่ยมีความเสี่ยงต่อการตีความหรือว่ามีความเสี่ยงต่อการผิดกฎหมายหรือไม่อย่างไรเนี่ยครับสามารถติดต่อพวกเราทีม Consumer Goods and Retail Industry นะครับที่อีเมลที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอขณะนี้ได้เลยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็ขอจบเอพิโซดนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเอพิโซดต่อไปเนี่ยเราจะมาคุยกันเรื่องอะไรนะครับขอให้ท่านติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ